กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบ่ทุกท่านที่เขาหับชมช่องน้องคำเด้อมื้อนี้กันลงมาดำหน้าพี่น้องเอ้ยมาสามเขาเนาะนี่ก็คือสามไปแล้วนี่แล้วก็สิมาดำให้ใหญ่อีกเนาะสิมาสามให้ใหญ่อีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยบรรยากาศกับพ้นมาแล้วปะลุงโหมืดกล่องมาแล้วพ้นกันเลยโอ้มันก็เลิกเท่าไหร่สบายดีพี่น้องมาสามพี่น้องเว้ยมันหมออกเพราะว่าดินหน้าดินทรายเนาะเขาต้องบีบพัวด้วยน้ำพี่น้องเอ้ยลูกดำกันบีบไว้น้ำยันมันพูมาดำหน้านำกันเด้อวันนี้คนไทยก็ดำได้พี่น้องมาแซมเขาเนาะเขาตัวแรกมันบอกฮะแต่เอากะมาดำใส่คนกับสิมาไหลเลยพี่น้องเอ้ยคนกับสิมาไหลแล้วคนกับมาเลยกะกะงามงามพี่น้องกะงามไปดิหนิดกักซากกีบกักซากคือกะคนมาเลยเด้อดำแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขามันออกบ่เต็มที่เนาะมันบ่ก็เลยดำเอา
นมาเลยพี่น้องตอนนี้กับพ้นตกพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มไหเต็มคันเลยป่านนี้เนาะน้ำเต็มไหเต็มคันพี่น้องตอนนี้น้องข้ามก็มาสามเขาพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันละแล้วยามแรงๆเนาะสามเขาลูกหยาไปพร้อมกับสามเขาไปพร้อมพี่น้องเอ้ยจักสิได้สำใดแหละปีกายนี่ได้80 สอบปีนี้รู้ว่าสิได้จักสอบยังบ่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่สำเร็จนี่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้หว่านปุ๋ยสำเนาะไปเบิ่งน้องน้ำพุนเพิ่นดำหน้าจุดพอดียวเพิ่นพูน้องคำกระดำโอ้ยจีบัวโปรเมอร์พี่น้องเอ้ยเขาจะมาดำหน้ากันพี่น้องรุดแล้วเลยพี่น้องเอ้ยรุดดำเอารุดดำมันตัวมันบ่ออกพี่น้องเอ้ยหวานย่ำได้ก็บ่ออกเขาเลยมาพูดดำเอาชีวิตลูกสาวหน้าเป็นแบบสี่แล้วพี่น้องเอ้ยทั้งสู่ผ้าหนาสู่ดินนี่คือได้สำได้เบ้าปีนี่เนาะทั้งหมูปุ๋ยบ่พ่อมัน เอาผ้ามาดำเนาะน้ำพ่นยังขัดขอดอยู่เนาะมันแดดยังขัดขอดอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้มาเขากล้องน้ำเด้อแล้วให้หนึ่งเขาดำไปหนังกันเนาะเห็นน้ำข้ามอยู่บ่เบิ่งเบิ่งโอ้เห็นอยู่เอาเลยพี่น้องทีนี้น้องข้ามจะลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักต้มต่อไปพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องยัง
ลายไห่พี่น้องเอ้ยให้หน้ากันแล้วโอ้ยเหมื่อยเด้เหมื่อยเด้พี่น้องเหมื่อยเด้ลายไห่อยู่มันหวานข่าวแล้วมันหมอออกหน้ามันถ่วมพอดินมันอันต่ำพี่น้องเอ้ยโธ่เป็นเวิงอยู่โอ้ยเหมื่อยแหง